รียบร้อยครับที่อะคริลิกครับครับวันนี้เราจะมาทำที่ใส่พรบครับโดยใช้อะคริลิกนะครับเป็นแท่นที่ใส่พรบแล้วก็ไปวางไว้ที่หน้ารถโดยที่ไม่ต้องไปติดใส่กระจกนะครับก็จะทำการดัดด้วยเครื่องดัดอะคริลิกครับอันนี้เครื่องดัดอะคริลิกที่ทำตั้งแต่คลิปก่อนๆนะครับเรามาเริ่มทำเลยก่อนครับ
กาวข้างหน้าใส่นะครับเป็นช่องห่างกระจกนิดนึงครับเวลารถสะเทือนครับเสร็จเรียบร้อยครับที่อะคริลิกครับอะคริลิกดัดแล้วก็สำหรับใส่ตัวพรบนะครับไปดูข้างนอกครับมองเห็นได้ชัดครับผมโอเคครับ